บริเวณนี้จะเป็นซอกหรือถ้ำนะครับจะมีองค์พระประดิษฐานอยู่ องค์พระนาคปกนาคาเก้าเสียนปางสมาธินะครับประดิษฐานอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้นะครับทางไกด์เขาแนะนำว่าบริเวณนี้จะเป็นคล้ายๆองค์นาคานาคราชนะครับองค์นาคานาคราชเลื้อยลงมาเห็นไหมครับที่เป็นสีขาวๆเลื้อยลงมาแล้วก็มาประดิษฐานอยู่บริเวณที่มีองค์พระประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับมากราบไหว้มาเที่ยวถ้ำนาคาและมาชมความแปลกประหลาดความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อความศรัทธามากราบไหว้บูชาบริเวณนี้นะครับจะมีองค์พระพุทธวรมุนินมุจลินนาคราชนะครับบริเวณนี้ประดิษฐานอยู่เอาไว้ให้เรามากราบไหว้บูชากันครับ